แล้วก็ไอ้จิตที่อยากได้ของคนอื่นอยากเกิดเป็นจริงๆแล้วมันไม่ถึงขนาดอยากได้มากหรอกนะแต่เพียงแต่อยากได้อยากเป็นนะอยากมีอยากเป็นเหมือนเขาอยากได้ของเขาอยากได้สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าพรหมทัตบ้างจังเลย เราคงจะสุขสบายอย่างแน่นอนนี่หลังจากคิดอย่างนั้นจบปุ๊บก็ขาดใจตายนะฮะหลังจากขาดใจตายปุ๊บดวงจิตของเขานะฮะออกจากร่างเลยแล้วก็วิ่งปลื้ดเข้าไปในท้องของพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตเข้าเลยวุ๊บนี่เมื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะผลเป็นยังไงฮะผลม่วงนะผลก็ปรากฏว่าผลเป็นยังไงนี่กำลังอย่างนี้พอดีโอ้ไอ้อย่างนี้เขาเรื่องเล็งเห็นผลผลก็คือนะเกิดปฏิสนธิในครรภ์นะของพระมเหสีของพระเจ้าพรหมทัตทันทีหลังจากนั้นนะพระครรภ์ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมานะฮะพระครรภ์เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้วในที่สุดก็มีพระประสูติการออกมาเป็นพระราชโอรสนะบรรดาพระประยุรญาติทั้งหมดก็เลยตั้งชื่อว่าอุทัยกุมารนี่พระราชโอรสอุทัยกุมารนี่หลังจากนั้นพระราชโอรสนี้นะฮะก็ได้เติบโตขึ้นมาแล้วในที่สุดก็ได้ราชสมบัติของพระบิดานะแล้วก็กลายเป็นพระเจ้าอุทัยพรหมทัตนั่นเองนะฮะเมื่อได้ครองราชย์เสร็จเรียบร้อยสักระยะหนึ่งนะฮะก็ระลึกชาติได้นะฮะแล้วก็เลยเมื่อระลึกชาติได้จึงรู้ว่าโอ้โหนี่ทรัพย์สมบัติรวมทั้งตำแหน่งลาภยศของเรามหาศาลเหล่านี้มาจากผลของบุญอันน้อยนิดเหรอเนี่ยที่เราได้ทำลงไปโอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้เนี่ยก็แบบชนิดว่าอึ้งนะอึ้งในตัวเองว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยว่าบุญมหาศาลที่เราได้มาเป็นเพราะผลบุญที่เราได้ทำเพียงเล็กน้อยในอดีตชาตินะฮะหลังจากนั้นเขาก็ได้รักษาศีลเป็นอย่างดีต่อเนื่องมาเลยนะฮะทำทานใจบุญเต็มที่แล้วในที่สุดนะฮะก็ปรากฏว่าก็รักษาศีลทำทานอย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอดนะคราวนี้เราจะกล่าวไปถึงนะอีกบุคคลหนึ่งนะอีกบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นคนยากจนเข็นใจเหมือนกันเลยนะฮะเป็นคนยากจนเข็นใจเพราะคนนี้เนี่ยได้มีเมียนะฮะแล้วได้อยู่กับภรรยาของตนนะแล้วปรากฏว่าในอีกวันสองวันเนี่ยในเมืองพาราณสีนั้นจะมีมโหรสพใหญ่นะมโหรสพยิ่งใหญ่เพราะก็เลยมีความคิดว่าเอาล่ะเราจะพาเมียไปเที่ยวงานมโหรสพดีกว่านะซึ่งเป็นวันนักขัตฤกษ์พอดีนะก็จะพาเมียไปเที่ยวก็เลยเมียก็อยากไปเที่ยวนะเมียก็เลยมาถามว่าท่านพี่เนี่ยมีเงินเท่าไหร่นะถ้าท่านพี่พอมีเงินเนี่ยเราจะได้ไปเที่ยวกันที่งานประจำปีนักขัตฤกษ์ในเมืองไงนะในวังกันนะพี่สนใจไหมพี่ก็สนใจนะแล้วพี่มีเงินเท่าไหร่ล่ะทรัพย์สมบัติของพี่เนี่ยนะมันก็พอมีเหมือนกันนะแต่ปรากฏว่ามันมีอยู่ประมาณกึ่งมาศกกึ่งมาศกคือเท่าไหร่ฮะครึ่งสลึงนะแล้วน้องมีเท่าไหร่โอ้น้องก็มีกึ่งมาศกเหมือนกันนะพี่นะโอ้มีอยู่กึ่งมาศกนะนี่ถ้าของน้องกับของพี่รวมกันก็เป็น1มาศกนะเราก็พอเที่ยวกันได้แล้วล่ะไม่ว่าจะซื้อของหอมซื้อดอกบัวนี่แล้วเราก็ไปงานนักขัตฤกษ์การเที่ยวชมการแสดงอะไรต่างๆเนี่ยพี่ว่าก็โอเคนะนั่นน่ะสิถ้าอย่างนั้นท่านพี่เนี่ยเอาเงินมารวมกันเถอะโอ้โหน้องเงินของพี่เนี่ยนะปรากฏว่าพี่ซ่อนเอาไว้
พี่ซ่อนเอาไว้ตอนไหนอะตอนสมัยที่พี่เข็นน้ำขายเนี่ยนะตอนนั้นเนี่ยพี่เอาไว้ที่ซอกประตูเมืองนะซอกประตูเมืองเอาอย่างนั้นเราก็เดินไปเอาที่ซอกประตูเมืองสิท่านพี่โอ้โหมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิน้องนะอ้าวทำไมล่ะครับทำไมล่ะท่านพี่ก็ไอ้ซอกประตูเมืองที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่ซอกที่ทิศอุดรนะเราอยู่กันเนี่ยมันอยู่ตรงประตูเมืองที่อุดรนะอยู่ตรงประตูเมืองที่อุดรนะแต่ไอ้ซอกที่พี่เอาไปซ่อนเนี่ยมันอยู่โน่นทิศทักษิณนะอ้าวทิศทักษิณเลยเหรอโอ้โหปรากฏว่าระหว่างประตูเมืองทิศอุดรกับทิศทักษิณเนี่ยห่างกันทั้งหมดเท่าไหร่ทายไหมใครเคยฟังมาแล้วตอบได้ห่างกันเท่าไหร่นี่ประตูเมืองนะทิศอุดรตรงนี้ทิศทักษิณอยู่ตรงนี้ห่างกันเท่าไหร่นั่งคิดไปนะเราจะได้รู้ว่าพระราชวังของกรุงพาราณสีเนี่ยมันกว้างแค่ไหนนี่ลองคิดเลยนะแฟนเอเนี่ยนะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ400-500 ยอดโอ้โหนะโอ้โหคือ100 โยชน์เนี่ยคือ 1,600 กิโลเมตรนะเข้าใจใช่ไหมเนี่ยแล้วแค่100 โยชน์เนี่ยมันก็คือจากที่เชียงใหม่ถึงสุไหงโกลกแล้วเนี่ยประมาณ100 โยชน์นะแล้วคิดว่าพระราชวังเนี่ยจะใหญ่แค่ไหนคูณอีก400โอ้โหราชวังอะไรในโลกมนุษย์เนี่ยจะใหญ่ถึงขนาดเชียงใหม่ไปถึงนู่นเลยฟิลิปปินส์น่ะโอ้โหเกินไปไหมเนี่ยน่าจะเกินไปนะเพราะนั้นสามีโปรดเข้าใจด้วยนะจะทำยังไงดีนะกี่โยชน์เท่าไหร่10 โยชน์12 โยชน์60 กิโล160 กิโลเท่าไหร่ก็10 โยชน์นั่นแหละนะคุณนะสรุปแล้วก็คือ12 โยชน์นะ12 โยชน์นะเท่าไหร่32 กิโลบวก160เป็นเท่าไหร่ใช่เพราะฉะนั้นพระราชวังของกรุงพาราณสีเนี่ยนะฮะมีความกว้างใหญ่ถึง192 กิโลเมตรนี่แต่อยุธยาเนี่ยนะอยุธยาของเราเนี่ยนะราชวังและเมืองเนี่ยกว้างแค่ประมาณ20ไม่ถึงอะมั้งแค่กิโลเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นอันนี้จะยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าแค่พระราชวังอย่างเดียวเนี่ยรัศมีเนี่ยก็12 ตารางโยชน์หรือ192 ตารางกิโลเมตรนี่เพราะฉะนั้นสรุปก็คือเดินไปเนี่ยจากที่นี่ไปถึงคือที่นี่ไปนู่นวัดสองพี่น้องประมาณนั้นนะจากที่นี่ไปวัดสองพี่น้องเนี่ยเดินไปเนี่ยคิดว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะปิยะเนี่ยพูดแบบปิยะเนี่ยคิดว่าจะเดินไปเนี่ยเกือบเดือนโอ้โหเดินนานจริงๆนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมเดินไกลมากเลยแต่ปรากฏว่าคนนี้เขามีกำลัง1 ช้าง 3นี่คนเข็นใจคนนี้มีกำลัง1 ช้าง 3เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีกำลัง1 ช้าง 3เนี่ยเขาก็จะเดินได้เร็วมากนะเดินได้เร็วนะคือเดินไปกระโดดไปนะร้องรำทำเพลงไปตลอดเวลาเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เลยบอกเมียว่าได้ที่รักนะน้องหญิงของพี่เดี๋ยวพี่เนี่ยจะรีบไปรีบมาเพื่อให้มันทันพรุ่งนี้นะเพราะฉะนั้นพี่ก็จะไปเอานู่นเลยนะที่ประตูที่ทักษิณนะแล้วก็จะรีบกลับมาหาน้องหญิงอย่างรวดเร็วขอให้น้องหญิงจงรอพี่ก่อนนะแต่งตัวให้สวยรอก็แล้วกันเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็รีบไปเอาเงินกึ่งมาส่งนะแต่เขาไปด้วยจิตใจที่มีความสุขมากนะเขาก็วนออกทางนอกเมืองเลยนะออกทางนอกประตูเมือง
แล้วก็เดินไปเลาะกำแพงเมืองไปนะปรากฏว่าเขากระโดดไปกระโดดมากวิ่งมากเดินมากร้องขับร้องเพลงไปด้วยความสุขนะในระหว่างนั้นที่หน้าพระลานหลวงนะเขาก็มาผ่านหน้าพระลานหลวงพอดีซึ่งหน้าพระลานหลวงเนี่ยอยู่กึ่งกลางของพระราชวังพอดีนะปรากฏเขากระโดดโลดเต้นมาอย่างมีความสุขนะพระราชาออกมาทอดพระเนตรหน้าพระลานหลวงนะฮะเป็นพระพลาแล้วก็นั่งวันนี้ทำไมแดดมันร้อนเหลือเกินนะเนี่ยเป็นพระเจ้าอุทัยนะฮะอุทัยพรหมทัตนะฮะท่านอมาตย์วันนี้เนี่ยโอ้โหอากาศอบอ้าวร้อนมากเลยนะท่านว่าไหมพระเจ้าค่ะพระองค์จะส่งน้ำหรือไม่พระเจ้าค่ะก็คิดอยู่เหมือนกันเนี่ยนะเพราะว่ามันร้อนเหลือเกินนะขณะที่กำลังคุยกับท่านอมาตย์อยู่นะปรากฏว่ามองไปไกลๆเห็นใครนะเห็นคนเห็นใจคนที่กระโดดโลดเต้นมามีเสียงร้องแผ่วๆออกมาด้วยนะสบายสบายอะไรอย่างเงี้ยนะเราจะคบกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้คล้ายๆอย่างนี้นะโอ้ปรากฏพระราชาสงสัยเฮ้ยอะไรของมันวะเนี่ยโอ้โหดูสิไอ้ตรงนั้นน่ะมันทะเลทรายชัดๆนะแดดเนี่ยเผาทรายเนี่ยร้อนมากนะแต่ปรากฏมันกระโดดเดินกระโดดวิ่งไปเดินไปร้องรำทำเพลงไปเรื่อยโอ้โหทรายนี่ชักไม่ร้อนเลยหรือไงเนี่ยนะเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากว่าแล้วมันทำไมถึงเป็นแบบนี้นี่เอามาเห็นไอ้เจ้าคนนั้นไหมนะโอ้เห็นครับเห็นพระเจ้าค่ะนะนั่นน่ะสิเราดูแล้วมันชักมีความสุขเหลือเกินอ่ะแล้วก็ไม่ร้อนไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครเขามีความสุขอะไรเขาจะไปไหนเนี่ยเขาถึงได้ดูมีความสุขเหลือเกินไม่ร้อนเลยอ่ะนะแล้วก็สบายอกสบายใจด้วยเราอยากรู้ไปตามมาให้เราเอามาเข้าเฝ้าเราหน่อยเราอยากจะสนทนากับไอ้เจ้าคนนี้ตั้งหน่อยในที่สุดก็เลยทหารก็เลยไปนะไปดักหน้าเลยนะซึ่งนั่นแปลว่าเขาเดินมาได้กี่โยชน์แล้วครับ6 โยชน์เพราะว่ากลึ่งหนึ่งแล้วนะกลึ่งหนึ่งเมื่อเขาเดินมาได้6 โยชน์เขาก็มาเจอนะแล้วในที่สุดทหารก็นำตัวมาเมื่อทหารนำตัวมาแล้วก็ให้มาเข้าเฝ้าพระราชานะพระราชาก็เลยถามว่านี่พ่อหนุ่มนะพ่อเนี่ยมาจากไหนและกำลังจะไปไหนล่ะอ๋อข้าแต่มหาบพิตรผู้เจริญข้าพเจ้าเนี่ยมาจากทิศอุดรกำลังจะไปทิศทักษิณพระเจ้าค่ะเหรอแล้วโอ้โหเดินทางไกลขนาดนี้เนี่ยเจ้าไม่ร้อนเลยหรือไงอ่ะมันหรือว่าเจ้าเนี่ยเป็นประเภททองไม่รู้ร้อนอ่ะโอ้ข้าพเจ้าก็มีบ้างเหมือนกันแต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าข้าพเจ้าทนได้พระเจ้าค่ะแล้วทำไมถึงทนได้ล่ะก่อนอื่นจะไปไหนเนี่ยอ๋อข้าพเจ้าเนี่ยจะไปเอาเงินกึ่งมาส่งที่ประตูทิศไม่ใช่ไหมเขาบอกว่าข้าพเจ้าจะไปเอาเงินที่ข้าพเจ้าเนี่ยเก็บไว้ที่ทางทิศทักษิณพระเจ้าค่ะเลอไปเอาเงินเหรอนะโอ้โหพระองค์ก็เลยมาคิดว่าโอ้โหการที่คนเราเนี่ยจะเดินทางเนี่ย160 กิโลเมตรเนี่ยนะเพื่อไปเอาเงินเนี่ยแปลว่าเงินนั้นเนี่ยมันต้องไม่ใช่น้อยๆนะไม่ใช่น้อยๆเลยก็เลยถามไปว่าแล้วพ่อหนุ่มที่เดินไปเอาเงินเนี่ยโอ้โหเงินมันมีสักกี่แสนล่ะนะพ่อหนุ่มถึงได้เดินทางไกลขนาดนี้เพื่อไปเอาเงินมาเนี่ยโอ้ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะอย่างนั้นกี่หมื่นล่ะนะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะกี่หมื่นก็ไม่ถึงนั่นมันกี่พันล่ะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะมันไม่มากขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะกี่ร้อยล่ะมันไม่มากขนาดนั้นตั้งแต่ไรของมันมาเนี่ยกี่สิบมันไม่เยอะขนาดนั้นหรอกพระเจ้าก็เลยกี่กหาปณะล่ะนะมันไม่มากขนาดนั้นอะไรของมันวะเนี่ย
กินมาเท่าไหร่กันแน่วะเนี่ยอยากรู้ไงอ่ะไหนเราบอกมาดิว่า แล้วมันกี่มาศกกันล่ะนี่กหาปณะก็ไม่ได้แล้วมันกี่บาทล่ะนี่กหาปณะก่อนมันไม่มากขนาดนั้นหรอกอย่างนั้นมันกี่บาทล่ะมันไม่มากขนาดนั้นอะไรของมันวะเนี่ยขนาดกี่บาทก็ยังไม่มากถ้าอย่างนั้นมันกี่มาศกล่ะลองบอกมาสิมันไม่มากขนาดนั้น5 มาศกได้ไหมไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพระเจ้าค่ะ4ไม่มากขนาดนั้น3มันไม่เยอะขนาดนั้น2มันก็มากเกินไปพระเจ้าค่ะ1มันไม่เยอะขนาดนั้นกึ่งมาศกถูกต้องแล้วพระเจ้าค่ะโอ้โหปรากฏว่าพระอุทัยพระเจ้าอุทัยโอ้โหนี่อย่าบอกนะว่าที่เจ้าเดินทางจากทิศอุดรมาทิศทักษิณเนี่ยนะ12 โยชน์เนี่ยเจ้ามาเอาเงินกึ่งมาศกอย่างนั้นเหรอใช่พระเจ้าค่ะข้าพระองค์มาเอาเงินกึ่งมาศกพระเจ้าค่ะแล้วเอาไปทำไมเงินกึ่งมาศกนี่เอาไปทำไมคือข้าพเจ้าเนี่ยได้คิดกันไว้กับภรรยาว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะเอาเงินมารวมกันเป็น1 มาศกเพราะภรรยาข้าพเจ้าก็มีกึ่งมาศกเหมือนกันเมื่อมารวมกันแล้วเราจะไปเที่ยวงานนักขัตฤกษ์นะงานประจำปีของกรุงพาราณสีเนี่ยแล้วข้าพเจ้าก็จะซื้อพวกดอกไม้บ้างของบ้างนะเพื่อให้ภรรยาของข้าพเจ้าเนี่ยมีความสุขนะเพราะฉะนั้นที่พระองค์ถามว่าทำไมข้าพเจ้าไม่ร้อนเนี่ยก็เพราะว่าข้าพเจ้ามองว่าไม่มีความร้อนอะไรนะมันร้อนรูปเท่ากับราคะของข้าพเจ้าที่มีต่อภรรยาเนี่ยอันนั้นร้อนยิ่งกว่าพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าร้อนใจที่อยากจะรีบกลับไปหาภรรยาของข้าพเจ้าพระเจ้าค่ะความร้อนทั่วไปจึงถือว่าเล็กน้อยมากแปลว่ามันร้อนแรงกันหน้าดูปรากฏเมื่อเป็นเช่นนี้ปุ๊บเราเข้าใจแล้วอย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะถือว่าเจ้าเนี่ยโชคดีมาเจอเรานะเราจะให้กึ่งมาศกแก่เจ้าแล้วก็จงกลับไปซะเถิดนะไม่ต้องไปหรอกอีก6 โยชน์ไกลร้อนก็ร้อนเอากึ่งมาศกนี้ไปเถอะนะแล้วก็กลับบ้านเมืองกลับไปที่ประตูที่อุดรถ้าพาเมียไปเที่ยวเมียจะได้ไม่ต้องรอนานถ้าพระองค์ให้ข้าพเจ้าก็จะน้อมรับไว้แต่ข้าพเจ้าก็ยังต้องไปเอากึ่งมาศกนั้นอยู่ดีพระเจ้าค่ะทำไมก็ข้าพเจ้าได้มุ่งมั่นไว้แล้วแล้วก็ข้าพเจ้าตั้งใจไว้แล้วนะแต่ถ้าเกิดพระองค์มาให้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยความตั้งใจของข้าพเจ้าเนี่ยไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าก็จะรู้สึกว่ามันก็จะวงกับไอ้เงินกึ่งมาศกนั้นอยู่ดีพระเจ้าค่ะยังไงข้าพเจ้าก็จะต้องไปเอาเงินกึ่งมาศกนั้นอยู่ดีพระเจ้าค่ะเอาอย่างนี้ไปแล้วกันเอาไป100 มาศกนะแล้วเจ้ากลับไปโอเคไหมถ้าพระองค์ให้ข้าพเจ้าก็จะน้อมรับแต่ข้าพเจ้าก็จะไปเอากึ่งมาศกอยู่ดีไม่ยอมกลับนะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราจะให้เจ้าเนี่ย1,000 กหาปณะเลยโอเคไหมกลับได้ยังถ้าพระองค์ให้ข้าพเจ้าก็จะยินดีรับไว้แต่ข้าพเจ้าก็ไปเอากึ่งมาศกเอาอย่างนี้แล้วกัน50,000ตกลงไหมไม่ตกลง100,000ข้าพเจ้าก็จะไปเอาอยู่ดีเอาไปเลย1 โกฏให้1 โกฏเลยนะโอ้โห1 โกฏที่ระดับเศรษฐีใหญ่ๆแล้วนะ10 ล้านเนี่ยก็ปรากฏจะไปเอาอยู่ดีเอาไป100 โกฏนี่ระดับ100 โกฏนี่เท่าไหร่อัครมหาเศรษฐีแล้วนะก็ถ้าพระองค์ให้ข้าพเจ้าน้อมรับแต่ก็จะไปเอากึ่งมาศกอยู่ดีพระเจ้าค่ะเพราะนั้นพระองค์อย่าไอ้นั่นเลยนะอย่าให้อะไรข้าอีกเลยเพราะข้าพเจ้าก็จะไปเอาอยู่ดีเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเอาแบบสุดๆไปเลยนะเอาแบบให้จบนะข้า
ข้าจะแบ่งราชสมบัติของข้าครึ่งหนึ่งพูดง่ายๆคือเมืองพาราณสีเนี่ยข้าจะแบ่งออกเป็น2 ส่วนแล้วก็จะให้เจ้าเนี่ยครึ่งหนึ่งปกครองกรุงพาราณสีเทียบเท่ากับข้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปได้ไหมถ้าอย่างนั้นก็พอได้ก็จะสรุปได้ไม่ได้ ได้นะแต่ในใจคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราได้ปกครองแล้วเราค่อยไปเอากึ่งมาสินี่สรุปหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นได้ไปบอกอมาตย์เลยราชมนตรีบอกท่านอมาตย์มานี่นำตัวบุคคลเข็นใจคนนี้นะไปแต่งหนวดของเขาให้สวยงามแบบพระราชาเนี่ยเพราะพระราชาสมัยนั้นเขาต้องแต่งหนวดนะเคยเห็นหนวดพระราชาไหมสมัยก่อนนะมันจะต้องวางแบบนี้นะเหมือนมีเขี้ยวนะวางนะปรากฏก็เลยแต่งหนวดอย่างสวยแล้วก็เอาเครื่องทรงน้ำทรงท่าอย่างดีแล้วก็แต่งตั้งให้เป็นพระราชานี่ปกครองแผ่นดินกรุงพาราณสีคนละครึ่งกับพระองค์นี่เป็นอย่างนั้นเลยนะปรากฏว่าหลังจากนั้นนะฮะหลังจากได้เป็นพระราชาเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็เอาเมียของตนมาเป็นอะไรฮะพระมเหสีนี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ย่องไปนะย่องไปไหนรู้ไหมครับไปเอากึ่งมาศพนั้นจนได้นะปรากฏว่าทั้งอมาตย์ราชบริพารและประชาชนได้เห็นว่าพระราชาอะไรมาทำด้อมๆมองๆอยู่ที่ซอกกำแพงวังเนี่ยทำไมแล้วก็มาแคะเอากึ่งมาศพกลับไปนะในหลังจากนั้นมาเขาก็เลยได้มีชื่อว่าพระนามแบบเป็นฉายานะว่าอัฏฐมาศกราชแปลว่าพระราชากึ่งมาศกนั่นเองหมอไหนคือยังไงก็ไม่ยอมนะในที่สุดก็มาเอากึ่งมาศกจนได้นะฮะก็เลยมีชื่อว่าอัฏฐมาศกราชนั่นเองนะหลังจากนั้นได้ปกครองบ้านเมืองโดยพระเจ้าอุทัยเนี่ยได้สอนวิชาการปกครองให้แก่อัฏฐมาศกนะฮะแล้วก็ทำให้ประชาชนทั้ง2 ฝั่งเนี่ยทั้ง2 ฝั่งเมืองนั้นนะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันต่อมานะฮะมีวันหนึ่งปรากฏว่าพระราชาเนี่ยอุทัยนั้นไปเล่นกีฬานะฮะไปเล่นกีฬาก็คืออะไรก็คือคล้ายๆกับไอโปโลอะไรอย่างเงี้ยนะปรากฏไปเล่นแล้วจนเหนื่อยนะจนเหนื่อยก็เลยเข้ามาในวนอุทยานซึ่งในวนอุทยานเนี่ยอัฏฐมาศกราชกำลังนั่งชมอะไรนั่งชมต้นไม้ใบหญ้านะปรากฏพระเจ้าอุทัยมาถึงก็อัฏฐมาศกนะสหายเราเหนื่อยเหลือเกินนะเดี๋ยวขอนอนพักก่อนเถอะนะในที่สุดอัฏฐมาอุทัยราชาก็มานอนหนุนตักพระเจ้าอัฏฐมาศกราชนะนอนที่พระเพลานะเอาเชิญพระองค์เลยนะก็นอนหลังจากที่นอนปุ๊บผอยหลับไปในขณะที่ผอยหลับไปปุ๊บตัวเองก็เลยมองดูทำไมเราจะต้องมาปกครองเมืองแค่ครึ่งเดียวถ้าเรามีโอกาสปกครองทั้งเมืองเนี่ยแล้วทำไมเราจะต้องปกครองแค่ครึ่งเดียวความรู้ความสามารถเราก็ได้เรียนรู้มาจนครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นเราควรจะปกครองเมืองทั้งหมดน่าจะดีกว่า